ตะเกียงเจ้าพายุบัตเตอร์ไฟนะครับพ่นไฟครับกระเช้าเล็กเรียบร้อยแล้วครับทำระบบสมบูรณ์แล้วครับ นี่นะครับส่วนเนี่ยครับนกสับเนี่ยมันหมดสภาพแล้วนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ครับพอเปลี่ยนใหม่ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับแล้วก็ทำระบบคราวนี้มาดูหัวในเห็นไหมครับระยะหัวในเนี่ยมันห่างเกินไปครับต้องเปลี่ยนคอม้าครับเดี๋ยวที่หน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ